มากินน้ำพริกเห็ดหอมสดกันจ้าตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเอากระเทียมกับหอมแดงลงไปคั่วในกระทะให้หอมแดงและกระเทียมมีสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วตามด้วยพริกสดลงไปคั่วด้วยกันคั่วไปคั่วมาให้กลิ่นเริ่มออกคอยสังเกตดีๆอย่าให้ไหม้เกินไปนะเสร็จแล้วก็ตักใส่จานพักไว้ก่อนจากนั้นก็มาจัดการวัตถุดิบหลักของร้านเห็ดหอมสดไปล้างแล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆเพื่อให้ง่ายต่อการคั่วก่อนเอามาตำหั่นเสร็จแล้วนำเห็ดลงไปคั่วต่อในกระทะขั้นตอนนี้ต้องขยันคั่วกลับไปกลับมาหน่อยนะถ้าเราทิ้งไว้นานนะเดี๋ยวเห็ดมันจะไหม้น้องเห็ดจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มและมีกลิ่นหอมเทใส่จานพักไว้เพราะเดี๋ยวเราจะไปตำหอมแดงกระเทียมพริกกันก่อนตำทั้ง3อย่างนี้ให้เข้ากันจากนั้นเทเห็ดหอมที่เราคั่วไปแล้วลงไปแล้วก็ตำต่อจนส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันปรุงรสด้วยผงนัวเกลือป่นนิดหน่อยแล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึงอันนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะถ้าชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวตามลงไปได้เลยแล้วตำต่อให้หมุนอุ้ยปุ้ยเป็นอันเสร็จครบจบขั้นตอนการทำตักใส่จานได้เลย